โอ้รถลงมานั่นละขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาบินบินนั่นแหละขึ้นไปขึ้นไปบินเหยียบเรียบร้อยวิ่งเร็วเหยียบเรียบร้อยครับไปแล้วครับไม่มาตัวนึงอยู่ใช่นี่ตัวนี้